สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ะมาพบมาพอกันกับมาดามอีสานผ้าแซ่บชั้นแนวอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาดามบ่ได้มีหยังมาพาพี่น้องแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาดามมีของที่ซื้อมาและสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องเว้าถึงการการเป็นยูทูบเบอร์นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะตอนแรกที่มาดามนะมันก็เคยได้ยินเห็นเขาว่าให้ซื้อไม่อัดเสียงนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนช่วงแรกๆมาดามยังบ่ได้ใส่ดอกจ้ะเพราะว่ามาดามคิดว่าเสียงที่อยู่ในที่ออกมาจากโทรศัพท์ที่เฮาอัดคลิปไปนี่มันก็โอเคอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าบัดนี้มาดามก็อยากลองจ้ะเพราะว่าเขาไปเบิ่งคลิปใน YouTube แล้วก็เห็นหมู่หลายคนหมู่ที่เขายูทูบเบอร์คือกันแล้วจ้ะเขาก็ได้ใส่ไม่อัดเสียงมาดามก็เลยลองสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตอะไรจ้ะพี่น้องสั่งมาตอนแรกสั่งมาจากการสั่งของออนไลน์จ้ะพี่น้องเนี่ยจะให้พี่น้องเบิ่งแล้วจะว่าสั่งตอนแรกมาดามสั่งไม่อัดเสียงมากับได้เป็นสายซาเบาธรรมดามากจ้ะพี่น้องแล้วจะให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะมาดามมันสั่งไม่อัดเสียงไหมก็เบิ่งตามรูปในหนาเว็บเขาที่เขาขายในพี่น้องกระจายเงินราคามันก็บ่แพงหรอกแต่ว่ามันก็เสียความรู้สึกกับแม่พี่น้องสั่งแนวนึงมาแล้วผัดได้แนวนึงแม่พี่น้องเนี่ยมาดามสั่งไม่อัดเสียงมาผัดกับได้อันนี้ไหมสายชาเบาธรรมดานี่แม่พี่น้องเบิ่งดูโอ้ยมาดามเลยก็เลยว่าต่อไปนี่คือสิบ่สั่งของออนไลน์หรอกมาดามว่าสิมันเสียความรู้สึกกันจ้ะพี่น้องบัดนี้ต่อมาดามกะยังบ่เข็ดอีกก็ยังบ่เข็ดอีกก็เลยไปเบิ่งคลิปเจ้าของแล้วว่ามันมีคลิปหนึ่งมันเสียงบ่ค่อยชัดนะพี่น้องก็เลยจากลองสั่งอีกวันนี้ก็เลยไปสั่งอีกกับแอปหนึ่งใหม่อีกวันนี้ก็เลยลองสั่งมาเบิ่งตอนแรกมาดามสั่งมามันเอาลองมาเบิ่งมันคือบ่มีเสียงมันก็ได้ไม่อัดเสียงไม่นี่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีเสียงมาที่นี่ละจ้ะอันนี้ที่มาดามซื้อมาเนี่ยสั่งทางแอปมาเนี่ยเป็นไม่อัดเสียงติดปกเสื้อโบยา BYM1 จ้ะพี่น้องพอได้ของมาดามซื้อมาในราคามันลดพอดี220 บาทค่าส่งก็อีก25 บาทก็เป็น245 บาทจ้ะพี่น้องเนี่ยตัวเนี่ยมาดามก็ลองมาเบิ่งก็ลองมาใส่ตอนซื้อมานะมันสิมีในกล่องมันสิมีอันนี้สิมีหัวแจ็คแล้วก็เขาจะเอิ้นว่าหยังอันนี้แนวขอบไม้หัวไม้เอาจ้ะพี่น้องเขาแถมมาแล้วก็สิมีแบตมาก่อนหนึ่งสิได้เป็นซ่องแบบนี้มาจ้ะพี่น้องได้เป็นซ่องแบบนี้มาซ่องดำแบบนี้ดำหนังแบบนี้มาแล้วก็สิมีทานมันแต่ว่ามาดามใส่ไปแล้วมาดามใส่เข้าไปในอันนี้แหละจ้ะนี่เห็นบ่ต้องใส่ทานในถึงทางเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าตอนแรกนะมาดามใส่ก็ว่าคิดว่าใส่ถึงทางนี่เลยจ้ะพี่น้องแล้วมันก็สิมีปุ่มเพราะเฮาใส่แล้วมันบ่เนี่ยแต่ว่านี่เฮาก็ต้องเอาแนวขอบอันนี้ใส่สวมเข้าไปจ้ะนี่สวมเข้าไปในหัวไม้เฮาเนี่ยสิได้ออกมาในลักษณะแบบนี้เห็นบ่จ้ะพอนี่เสร็จปุ๊บมาดามก็เอาทานใส่นี่ทานใส่เข้าไปจะให้พี่น้องเบิ่งชัดๆทานใส่เข้าไปเสร็จ
เฮากำหมุนอันนี้ตอนแรกมันเปิดออกอยู่เปิดตอนที่เฮาสิใส่เฮากำหมุนปิดจ้ะพี่น้องปิดให้แน่นนั่นแหละปิดแน่นแล้วโอเคละตรงนี้มันสิมีปุ่มจ้ะพี่น้องมันสิเป็นปุ่มให้เฮาเลือกข้างบนมันสิเป็นคาเมล่าก็คือใส่กล่องใส่กับกล่องเฮาก็ต้องกดเลื่อนขึ้นไปนี่กดปุ่มให้มันเลื่อนขึ้นไปตรงคาเมล่าแต่ว่าถ้าเฮาสิใส่เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนโทรศัพท์ที่เฮาอัดคลิปนะจ๊ะก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะจ๊ะมาดามก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วทีนี้ตอนแรกที่มาดามซื้อมานะมาดามก็ลองเอ็ดได้พี่น้องเอ็ดจังได๋มันก็เอ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้องมันคือบ่มีเสียงก็ลองเทสเบิ่งมันเสียงมันก็บ่ได้มีความแตกต่างอีหยังจากที่เฮาอัดจากโทรศัพท์ปกติเนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็เลยเอาเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยลองไปเบิ่งคลิปจากหลายคลิปหลายคนก่อนแล้วค่อยสิมาเอ็ดใหม่วันนี้เผอิญมื้อเช้านี้มาดามมาเปิด YouTube ก็เลยมีคลิปของน้องคนนึงเขาก็เลยมาบอกว่าถ้าซื้อไม้อัดเสียงตัวเนี้ยซื้อไม้อัดเสียงของนี้ของโบยาตัวนี้มาแล้วมันบ่มีเสียงเขาอ่ะลองเอ็ดตามวิธีที่น้องเขาบอกเบิ่งมาดามก็เลยลองเอ็ดน้องเขาบอกว่าให้โทรศัพท์บางรุ่นนะมันสิเสียบเขาแล้วมันสิบ่มีเสียงก็คือว่าเฮาก็ต้องไปโหลดเพราะว่าโทรศัพท์บางรุ่นมันบ่รองรับจ้ะเฮาต้องไปโหลดแอปมาติดตั้งใส่ในเครื่องโทรศัพท์เฮาแอปนั่นก็คือ Open Camera จ้ะพี่น้องต้องไปโหลดแอปนี้มาโหลดมาเสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งค่ามันสิมีคลิปในที่เขาบอกเอาด้วยแหละจ้ะพี่น้องก็เอ็ดตามที่เขาบอกอะไรแล้วก็เสียบใส่ในช่องเสียบนะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาดามเสียนทดสอบให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะว่ามันสิมีความแตกต่างกันจังไดโอเคจ้ะไปเบิ่งกันเลยตอนนี้คือมาดามกำลังล่องไม้เลยจ้ะล่องไม้เสียบปกเสือนี่จ้ะที่มาดามสั่งซื้อมาแล้วก็ได้ทดสอบเอ็ดไม้แล้วตอนแรกที่มาดามทดสอบนะมันก็ได้โอเคปกติจ้ะตอนนี้ก็คิดว่าน่าสิโอเคแล้วจะเสียงก็น่าสิชัดเจนกว่าเก่าถ้าไผว่าเสียงชัดหรือบ่ชัดจังไดก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์มาได้เลยจ้ะพี่น้องคอมเมนต์มาบอกมาดามได้ว่าเสียงมันชัดเจนกว่าเก่าบ่เสียงมันแตกต่างกันจังไดบ่จ้ะพี่น้องแต่มาดามก็คิดว่ามันน่าจะแตกต่างกันนะจ้ะพี่น้องสำหรับYouTube มือใหม่จะไผที่คิดว่าอยากลองซื้อมาใส่ก็ลองซื้อมาใส่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยมาดามก็คิดว่าราคามันก็โอเคจ้ะราคาน่ายิบน่าซื้อมาใช้ได้จ้ะเนี่ยโบย่าจ้ะมันปกติมันก็แพงอยู่จ้ะแต่ว่ามาดามซื้อตอนที่มันลดราคา220 บาทจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็สรุปก็คือว่ามันใส่ได้แล้วจ้ะพี่น้องมาดามก็ดีใจตอนแรกคิดว่าสิทิมแล้วคิดว่าสิบ่เอามาใส่แล้วสายมันก็ยาวจ้ะพี่น้องสายมันยาว6 เมตรจ้ะพี่น้องสายมันยาว6 เมตรคือว่าไปไกลๆก็ได้จ้ะก็ได้ยินเสียงชัดเจนคือเก่าเอาโอเคเนาะจ้ะพี่น้องก็คือน่าสิเห็นความแตกต่างแหละจ้ะจากการอัดคลิปที่บ่ได้ใส่ไมโครโฟนกับการใช้ไมโครโฟนก็น่าสิเห็นความแตกต่างแล้วสำหรับมื้อนี้คลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้ะพี่น้องใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของมาดามจ้ะโอเค everyone thank you for watching my channel see you next video สำหรับมื้อนี้มาดามก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าบ๊ายบาย